มนุษย์เราเกิดมาพร้อมกับบ่วงที่ผูกรัดชีวิตให้ยึดติดกับโลกใบนี้ดังเช่นโครงสี่สุภาพมุ่งสอนให้ผู้คนเห็นความเป็นจริงบนโลกและสัจธรรมของชีวิตตอนหนึ่งว่ามีบุตรห่วงหนึ่งเกี้ยวพันคอทรัพย์ผูกบาทาคลอหน่วงไว้ภริยาเยี่ยงอย่างปอรึงรัดมือนาสามห่วงใครพ้นได้จึงพ้นสงสารสะท้อนให้เห็นถึงบ่วงต่างๆที่ผูกรัดดวงวิญญาณของมนุษย์ผู้ไม่สามารถละวางซึ่งกิเลสปรารถนาและหน้าที่ในห่วงทั้งสามนี้ย่อมไม่สามารถไปสู่สุคติได้เช่นเดียวกับดวงวิญญาณของคุณมิ้วซึ่งเคยมอบประสบการณ์ขนหัวลุกให้กับผมเมื่อหลายปีก่อนตอนนั้นผมเพิ่งเรียนจบมหาวิทยาลัยและกำลังอยู่ในช่วงวิ่งหางานทำตั้งแต่เช้าจรดค่ำแต่ก็ยังไม่ได้งานกระทั่งป้าของผมถูกตรวจพบว่าเป็นซีสต์ในรังไข่จำเป็นจะต้องเข้ารับการผ่าตัดเปิดหน้าท้องเพื่อตัดรังไข่ทั้งสองข้างออกลูกชายของป้าซึ่งมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกับผมจึงจ้างให้ผมไปช่วยนอนเฝ้าแม่เขาที่โรงพยาบาลจนกว่าหมอจะอนุญาตให้พาคนไข้กลับมาพักผ่อนรักษาตัวต่อที่บ้านได้ผมเองก็กำลังรับจ้างทำงานจิปาถะทุกชนิดเพื่อเอามาใช้เป็นทุนในการเดินทางไปสมัครงานและสัมภาษณ์ตามบริษัทต่างๆจึงตกลงรับปากโดยไม่ต้องเสียเวลาคิดโดยเก็บข้าวของส่วนตัวเท่าที่จำเป็นใส่กระเป๋าเป้ไปอยู่ที่โรงพยาบาลกับป้าตั้งแต่วันตรวจร่างกายก่อนเข้ารับการผ่าตัดแทนลูกพี่ลูกน้องของผมซึ่งติดงานอยู่ที่ต่างประเทศทำให้ไม่สามารถกลับมาได้ทันวันผ่าตัดแต่เขาก็ได้จัดการจองห้องพักฟื้นแบบ VIP เอาไว้เพื่อที่ป้าจะได้พักผ่อนหลังผ่าตัดแบบไม่ต้องมีเสียงรบกวนเหมือนเวลานอนห้องเตียงรวมนอกจากนี้ผมก็ยังสามารถนอนเฝ้าป้าเวลากลางคืนที่ห้องได้อย่างสะดวกคืนแรกที่นอนเฝ้าป้าซึ่งนอนหลับสนิทจากฤทธิ์ยานั้นผมกลับนอนลืมตาโพลงคงเพราะรู้สึกแปลกที่แปลกทางหลังจากพยายามทำทุกวิธีการให้หลับแต่ไม่มีวิธีไหนได้ผลผมจึงตัดสินใจเดินออกจากห้องพักฟื้นไปตามโถงทางเดินสีขาวที่ทอดยาวไปจนสุดอีกฝั่งของตึกจนมาหยุดยืนเก้ๆกังๆหน้าลิฟต์ที่อยู่ตรงกันข้ามกับเคาน์เตอร์พยาบาลของวอร์ดศัลยกรรมเพราะตัดสินใจไม่ได้ว่าจะลงไปเดินเล่นข้างล่างหรือเดินย้อนกลับไปฝืนตาข่มนอนในห้องต่อดีทันใดนั้นเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งก็ร้องทักมาจากข้างหลังว่ามีเรื่องอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่ใครอื่นเธอเป็นนางพยาบาลชุดขาวที่ส่งยิ้มพิมพ์ใจมาให้ผมจากหลังเคาน์เตอร์เปล่าครับพอดีผมนอนไม่หลับเลยออกมาเดินเล่นผมรู้สึกผิดอยู่เหมือนกันที่ออกมาเดินเล่นเอาดึกดื่นขนาดนี้ไม่รู้ว่าเสียงฝีเท้าของผมจะไปดังรบกวนเวลานอนของใครบ้างแล้วคุณพยาบาลอยู่เวรดึกคนเดียวเหรอครับผมอดถามเธอกลับไม่ได้เพราะผมไม่เห็นมีคนอื่นนั่งทำงานอยู่หลังเคาน์เตอร์นอกจากเธอทว่าเธอกลับสายหน้าพยาบาลอีกคนไปเข้าห้องน้ำอยู่ค่ะคุณกลับไปที่ห้องผู้ป่วยดีไหมคะฉันกำลังจะออกไปเดินตรวจพอดีนั่นทำให้ผมสังเกตเห็นว่ามีรถเข็นใส่อุปกรณ์การแพทย์มากมายอยู่ใกล้ตัวเธอผมไม่รู้หรอกว่ามันมีอะไรบ้างแต่ที่แน่ๆคือเห็นกล่องใส่เครื่องวัดความดันแบบปั๊มลมผมจึงพอเข้าใจว่าเธอหมายถึงอะไรและรีบขอตัวกลับห้องตามคำแนะนำของเธอไม่นานหลังจากนั้นเสียงรถเข็นดังเอี๊ยดอาร์ตก็มาหยุดอยู่หน้าประตูห้องผมตามด้วยเสียงเคาะประตูและประตูที่เปิดเข้ามาพร้อมร่างของพยาบาลคนสวยที่ผมคุยด้วยเมื่อกี้ผมจึงรีบผุดลุกขึ้นทักทายเธอเรามีโอกาสได้พูดคุยกันเกี่ยวกับอาการป่วยของญาติผมไม่น้อยระหว่างที่เธอทำการวัดไข้และตรวจความดันตามหน้าที่จากที่ได้คุยกันเธอเป็นพยาบาลที่น่ารักมากทีเดียวมันจึงไม่แปลกเลยที่ผมจะเริ่มตั้งตารอให้เวลาผ่านไปจนถึงตอนที่เธอเข้าเวรเรามักจะเจอกันในเวลาเดิมเสมอแล้วทุกครั้งที่เจอผมก็มักจะเห็นเธออยู่คนเดียวตามลำพัง
จนกระทั่งล่วงไปถึงวันที่ 5อาการป่วยของป้าก็เริ่มดีขึ้นเมื่อลูกพี่ลูกน้องผมกลับมาเยี่ยมแม่ของเขาผมเลยปลีกตัวออกมาเดินเล่นกินลมชมวิวสำรวจโรงพยาบาลหลังไม่ได้ออกไปไหนไกลเกินกว่าร้านสะดวกซื้อใต้ตึกเกือบทั้งอาทิตย์กว่าจะรู้ตัวอีกทีว่าเดินมาไกลเพียงใดก็ตอนที่ท้องร้องโครกครากเพราะกลิ่นอาหารหอมๆที่ลอยมาจากโรงอาหารในโรงพยาบาลผมจึงตัดสินใจแวะเข้าไปมองหาของกินอย่างอื่นนอกจากอาหารแช่แข็งที่มีโซเดียมสูงจนน่ากลัวเพราะอาจจะทำให้ผมร่วงหมดหัวได้อาหารในร้านค้าสวัสดิการของโรงพยาบาลน่ากินมากทั้งสดใหม่ทั้งสะอาดและอร่อยกระทั่งมีเสียงพ่อค้าแม่ค้าที่นั่งกินข้าวอยู่บนโต๊ะติดกันลอยมาถึงหูผมและผมก็คงจะไม่สนใจอะไรเลยถ้าเรื่องที่พวกเขาคุยกันนั้นไม่ใช่เรื่องลี้ลับในโรงพยาบาลที่ไม่ว่าใครก็ไม่อยากได้ยินโดยเฉพาะผมที่เป็นชมรมคนกลัวผีถึงขั้นเคยล้มลุกคลุกคลานหนีกลับบ้านเพียงเพราะตาฝาดเห็นใบตองแห้งที่สายไปมาตามแรงลมเป็นผีกำลังโบกมือมาแล้วดังนั้นเมื่อมีคนในพื้นที่มาเปิดประเด็นคุยเรื่องนี้ใกล้ๆผมก็อดตั้งใจฟังที่เขาพูดกันไม่ได้น่ากลัวมากเลยนะมึงเขาลือกันว่าไปเคาะประตูเรียกทุกห้องเลยนะพวกคนไข้ที่ตึกเขากลัวกันจะแย่เห็นว่าตอนนี้วอร์ดสันแทบร้างเลยว่ะหนึ่งในคำที่พวกเขาคุยกันทำเอาผมชะงักรีบวางช้อนกินข้าวในมือลงเพื่อขอร่วมแจมวงสนทนาทันทีขอโทษนะครับพี่เมื่อกี้พี่กำลังคุยถึงวอร์ดสันในตึกที่ติดริมถนนใช่ไหมครับผมถามออกไปขณะที่พวกเขามองผมด้วยความแปลกใจอยู่ชั่วครู่ตึกนั้นแหละทั้งโรงพยาบาลก็มีวอร์ดนั้นอยู่ที่เดียวนี่น้องสนใจฟังพวกพี่คุยกันด้วยเหรอสนใจสิพี่ป้าผมเพิ่งมาผ่าตัดและนอนพักอยู่ที่ตึกนั้นพวกพี่คุยอะไรกันอยู่เล่าให้ผมฟังบ้างสิผมไม่ปิดบังความอยากรู้อยากเห็นพร้อมทั้งแอบภาวนาในใจขอให้เรื่องที่พวกพี่เขาคุยกันไม่ใช่เรื่องของสิ่งลี้ลับที่ผมโคตรกลัวไม่อย่างนั้นต่อให้ได้ค่าจ้างเพิ่มอีกหลายเท่าผมก็เห็นจะทนหลอนอยู่ในสถานที่แบบนี้ไม่ไหวไม่ดีมั้งน้องพี่แม่ค้าทัดทานทำท่าไม่อยากจะเล่าให้ผมฟังยิ่งได้รู้ว่าญาติผมนอนพักฟื้นอยู่วอร์ดที่เขาพูดถึงเกิดพี่เล่าไปแล้วน้องกลัวขึ้นมาจะทำยังไงเล่ามาเถอะพี่ผมอยากรู้จริงๆจะได้รู้ด้วยว่าต้องทำตัวยังไงบ้างโอ้ยเอ็งไม่ต้องทำอะไรหรอกไอ้หนุ่มถ้าเอ็งมานอนเฝ้าญาติที่นั่นแค่อย่าไปขานรับเสียงเคาะประตูตอนดึกหรือทักพยาบาลที่เข็นรถเข็นไปมาตรงโถงทางเดินช่วงหลังเที่ยงคืนก็พอคำพูดของพี่พ่อค้าทำให้ผมนึกสงสัยแล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับพยาบาลล่ะพี่ปกติพยาบาลเขาก็มาวัดไข้วัดความดันตอนดึกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอทำไมถึงต้องห้ามทักด้วยแม่เอ็งนี่ถามเยอะจริงเชียวพี่พ่อค้าคนเดิมบ่นขึ้นแต่ก็ยอมเบาเสียงลงแล้วเล่าให้ผมฟังตามที่ขอเมื่ออาทิตย์ก่อนมีพยาบาลที่วอร์ดนั้นถูกฆ่าตายเห็นว่าโดนโจรมันดักจี้ตอนกลับบ้านพอไม่ยอมยื่นของให้และร้องขอความช่วยเหลือโจรมันเลยเอามีดกระซวกเข้าให้พวกหมอและพยาบาลที่นี่เขายังเหมารถตู้ไปงานศพกันอยู่เลยพี่เห็นอยู่พี่เขาเล่าเสียจนเห็นภาพในขณะที่ผมเริ่มจะนั่งไม่ติดเก้าอี้อุตส่าห์คิดว่าจะไม่เจอผีเพราะโรงพยาบาลก็อยู่ไม่ห่างจากวัดแถมตึกที่ป้าผมพักก็อยู่ไกลจากตึกห้องดับจิตแต่ดันมามีเรื่องพยาบาลถูกฆ่าตายซะได้เผาไปแล้วแถมตายที่อื่นอีกมันก็คงไม่มีอะไรเกี่ยวกับโรงพยาบาลนี่พี่และทำไมพี่ต้องห้ามผมทักพยาบาลในตึกตอนหลังเที่ยงคืนด้วยล่ะอุบะเอ็งนี่ไม่รู้อะไรเสียแล้วเพราะคุณมิ้วเขาตายที่นั่นแต่ไม่รู้ตัวนะสิวิญญาณถึงได้มาเข้าเวรดึกและเดินตรวจคนไข้ทุกคืนพวกคนไข้เก่าและหมอกับพยาบาลที่นี่เขาผวากันไปหมดที่ตึกมันก็เงียบลงทุกวันเพราะคนไข้พากันย้ายออก
แล้วก็ไม่มีใครอยากจะเข้าวอร์ดตอนดึกด้วย พวกพยาบาลที่ใจแข็งยังวิ่งกระเจิงกันออกมาเลยพี่พูดจริงหรือเปล่าตั้งแต่ผมเข้ามาก็เห็นมีน้องพยาบาลอยู่เวรคนเดียวทุกคืนเลยนะพูดแล้วผมก็เล่าถึงลักษณะน้องพยาบาลคนสวยที่ผมชอบลุกไปคุยกับเธอให้พี่เขาฟังเท่านั้นแหละพี่แม่ค้าที่กำลังตักข้าวเข้าปากอยู่นั้นก็ถึงกับมือไม้อ่อนทำช้อนในมือร่วงจนข้าวกระเด็นกระดอนเปื้อนโต๊ะไปทั่วน้องแน่ใจนะว่าจำถูกคนพี่ว่าน้องท่าทางจะโดนดีซะแล้วล่ะผมก็มัวแต่งงไม่เข้าใจว่าพี่แม่ค้าเขาพูดอะไรจนถูกพี่พ่อค้าเอ็ดเข้าให้โดนผีคุณนิ้วหลอกเข้าให้แล้วยังไม่รู้ตัวอีกพยาบาลที่น้องเจอกับคนที่พวกพี่พูดถึงนั่นแหละคนเดียวกันน้องไปคุยกับเขาขนาดนั้นระวังเถอะนะเดี๋ยวเขาจะชวนไปอยู่ด้วยเจอคนบอกแบบนี้ผมถึงกับตัวชาวาบมือไม้อ่อนแทบจะเดินกลับตึกไม่ถูกต้องใช้เวลาตั้งสติอยู่นานกว่าจะเริ่มคิดได้ว่าเราควรหาหลักฐานอื่นมาพิสูจน์ด้วยจึงรีบไปที่บอร์ดประจำวอร์ดซึ่งปกติจะมีรูปและชื่อของบุคลากรประจำแผนกแล้วกวาดสายตาหาชื่อของคุณพยาบาลจากป้ายชื่อบนอกเสื้อที่ผมเห็นทุกคืนแต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเลยเดินไปเคาะกระจกบานเลื่อนถามพยาบาลที่ทำงานอยู่ข้างในแต่เพียงแค่เอ่ยชื่อจริงของคนที่ผมพบทุกคืนยังไม่ทันจะเอ่ยปากพูดถึงนามสกุลพยาบาลคนนั้นก็หวีดร้องเสียงดังจนพยาบาลหัวหน้าที่ทำงานอยู่ไม่ไกลรีบวิ่งมาดูมีคนมาถามถึงพี่มิวอีกแล้วพี่หนูทนไม่ไหวแล้วนะขืนเป็นแบบนี้ทุกวันต้องประสาทกินแน่ๆคำฟ้องทั้งน้ำตาบ่งบอกว่าสิ่งที่ผมกำลังตามหาทำให้เธอหวาดกลัวหัวหน้าพยาบาลจึงไล่ให้เธอไปพักและสงบสติอารมณ์ก่อนจะเข้ามาพูดคุยกับผมต่อคุณเป็นญาติคนไข้ห้อง514ไม่ใช่เหรอคะมาถามหามิ้วทำไมคือเมื่อคืนก่อนผมเจอเธอตอนเข้าเวรดึกก็เลยคุณคะพยาบาลที่คุณถามถึงเขาไม่อยู่ที่นี่แล้วดิฉันขอตัวไปทำงานต่อนะคะหัวหน้าพยาบาลกล่าวแทรกด้วยสีหน้าซีดเผือดแม้ใช้ถ้อยคำที่สุภาพแต่การพูดตัดบทสนทนาอย่างคลุมเครือของเธอก็ทำให้ผมหวั่นใจว่าคำพูดของพ่อค้าแม่ค้าที่โรงอาหารจะเป็นเรื่องจริงตลอดช่วงเวลาบ่ายที่เหลือผมจึงหาสาเหตุสารพัดอย่างเพื่อขอตัวกลับบ้านแทนที่จะนอนเฝ้าป้าตามที่เคยตกลงแต่ก็ไม่สามารถจะหนีกลับไปได้เพราะลูกพี่ลูกน้องของผมขอร้องไว้ส่วนผมก็เป็นคนใจอ่อนผลสุดท้ายจึงต้องมานอนค้างอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ดีกระนั้นก็ไม่ลืมยกมือไหว้อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกที่ผมเคารพบูชามาช่วยปกปักคุ้มครองผมให้รอดพ้นจากค่ำคืนชวนหลอนนี้แต่เหมือนดวงคนมันจะซวยหลังเข็มนาฬิกาชี้บอกเวลาตี 2รายการในโทรทัศน์ที่ผมเปิดทิ้งไว้เพื่อเอาเสียงพิธีกรในรายการอยู่เป็นเพื่อนก็พลันเงียบหายจากการปิดสถานีออกอากาศผมจึงเร่งคว้ารีโมทหมายจะเปลี่ยนไปดูช่องอื่นทว่ายังไม่ทันที่มือจะกดปุ่มเปลี่ยนช่องเสียงล้อรถเข็นที่คุ้นเคยก็ดังเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆท่ามกลางบรรยากาศที่หนาวเหน็บผมกลับรู้สึกมือเท้าเย็นเฉียบหนาวสั่นขึ้นมาทั้งที่อุณหภูมิของเครื่องปรับอากาศมันตั้งอยู่ที่27องศาและความหวาดกลัวก็ยิ่งทำให้ผมหนาวเยือกจนหัวใจใกล้หยุดเต้นเมื่อเสียงล้อรถเข็นที่เสียดสีกับพื้นยางตรงถงทางเดินมาหยุดที่หน้าห้องเสียงเคาะทีๆในจังหวะที่ได้ยินมาตั้งแต่คืนแรกก็ดังขึ้นผมจึงเผลอปล่อยรีโมทโทรทัศน์ตกพื้นก่อนจะรีบกระชากผ้าห่มมานอนคลุมโปงบนโซฟารับแขกทำเหมือนว่าตนเองหลับสนิทต่างกับทุกวันที่กระวีกระวาดลุกขึ้นไปเปิดประตูให้คุณพยาบาลเข้ามาวัดไข้และความดันของป้าในใจก็คอยสวดมนต์ท่องบทอิติปิโสผิดๆถูกๆจนเสียงเคาะประตูเงียบหายไปพักหนึ่งตอนนั้นน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ทรมานที่สุดในชีวิตผมไม่แน่ใจว่าตัวเองนอนขดตัว
และพนมมือสวดมนต์อยู่ใต้ผ้าห่มนานเท่าใดสิ่งเดียวที่รู้คือผมนอนนิ่งเช่นนั้นนานพอที่จะคิดว่าเธอคงไปที่อื่นแล้วแต่ผมคิดผิดเสียงประตูบานเลื่อนขยับเปิดตามด้วยเสียงล้อยางที่สะดุดผ่านรางเลื่อนตรงขอบประตูดังครึกๆและเสียงโลหะที่ดังกระทบกันพร้อมเสียงรถเข็นที่คุ้นหูกำลังเข้ามาในห้องทำเอาผมหัวใจแทบหยุดเต้นเกิดอาการขนลุกเกลียวตั้งแต่หัวไปจนถึงปลายเท้าไหนจะภาพล้อรถเข็นที่มองเห็นว่าเคลื่อนมาหยุดหน้าโซฟาจากชายผ้าห่มที่ปิดไม่สนิทอีกยิ่งได้เห็นเต็มสองตาว่าปลายรองเท้าคัชชูสีขาวอันเป็นเครื่องแบบของพยาบาลขยับเดินมาทางผมตามด้วยเสียงที่ผมกล้าสาบานว่าจำได้ขึ้นใจว่านั่นคือเสียงของคุณมิ้วพยาบาลสาวที่ถูกฆ่าตายและคุยอยู่กับผมทุกคืนตลอด5 วันที่ผ่านมาแปลกจังนึกว่ายังตื่นอยู่ซะอีกเมื่อกี้ยังได้ยินเสียงของตกอยู่เลยเสียงพึมพำที่ดูผิดหวังนั้นคงจะกล่าวถึงตัวผมและไม่ทันไรผ้าห่มผืนบางที่เป็นเหมือนกำแพงขั้นกลางระหว่างผมกับเธอก็ถูกเปิดออกพร้อมกับใบหน้าของเธอที่ก้มมาจ้องมองผมในระยะประชิดทำเอาผมถึงกับสติแตกเพราะใบหน้าที่โน้มลงมาใกล้นั้นมันไม่ใช่ใบหน้าที่สวยหวานอย่างทุกวันที่เคยเห็นทว่าเป็นใบหน้าที่เน่าเฟะเต็มไปด้วยน้ำเลือดและน้ำหนองดูบวมฉุประหนึ่งสภาพของศพที่ขึ้นอืดเนื่องจากตายมาแล้วหลายวันและนั่นก็เป็นภาพสุดท้ายที่ผมจำได้ก่อนทุกอย่างจะดับวูบไปใช่ครับผมตกใจกลัวจนหมดสติจากเรื่องที่เกิดขึ้นกว่าจะรู้ตัวอีกทีก็ตอนอาจารย์หมอซึ่งเป็นหมอเจ้าของไข้ของคุณป้าผมพาพวกนักศึกษาแพทย์มาทำราวอร์ดเดินตรวจและถามไถ่อาการคนเจ็บตอนสายๆนั่นแหละสภาพผมเผ้าของผมยังตั้งชี้ต้อนรับคุณหมออยู่เลยดังนั้นจึงไม่ต้องถามต่อว่าผมจะยอมนอนเฝ้าป้าที่โรงพยาบาลต่อไหมเจอไปขนาดนี้จะอยู่ต่อไปทำไมล่ะครับผมคุยกับลูกพี่ลูกน้องให้ทำเรื่องส่งตัวป้าย้ายไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลอื่นสถานเดียวไม่อย่างนั้นอย่าหวังว่าผมจะอยู่เฝ้าเพื่อรอให้คุณมิ้วมาชวนผมคุยในคืนถัดไปเลยครับ